Academic Writing for Graduate Program ในเซกชัน2เราจะศึกษาอะไรกันบ้างคะมาดูกันเลยหัวข้อที่ 1 Communicating Ideas Through Words, Sentences and Paragraphs ในหน่วยย่อยแรกผู้เรียนจะได้ทบทวนการเขียนเบื้องต้นและรู้จักถ่ายทอดความคิดสู่งานเขียนในระดับคำระดับประโยคและย่อหน้านะคะโดยเราจะเริ่มจากการระดมความคิดผ่านคำที่ถูกต้องและเหมาะสมตามที่เจ้าของภาษาใช้ได้จริงในงานเขียนค่ะเราจะทำความคุ้นเคยกับกิจกรรมก่อนการเขียนเช่นการทำ mind mapping การเขียน outline นอกจากนี้แล้วผู้เขียนจะได้ฝึกเขียน topic sentence และ supporting sentences รู้จักประโยคเบื้องต้นทั้ง3รูปแบบ simple sentence compound sentence และ complex sentence รวมถึงสำนวนต่างๆที่สามารถนำไปใช้ในงานเขียนได้ด้วยค่ะเมื่อจบหน่วยเรียนการเขียนหน่วยแรกนี้ผู้เรียนจะพร้อมเขียนดราฟที่1กันแล้วนะคะหัวข้อที่ 2 Writing an essay with correct formats ในหน่วยย่อยที่ 2ผู้เรียนจะทราบความแตกต่างของงานเขียนรูปแบบต่างๆเช่นการเขียนแบบเล่าเรื่อง narrative essay การเขียนแบบให้เหตุและผล cause and effect essay การเขียนแบบอธิบาย explanatory essay การเขียนแบบบรรยาย descriptive essay การเขียนแบบเปรียบเทียบ comparative essay และการเขียนแบบโต้แย้ง argumentative essay ผู้เรียนยังได้ทบทวนองค์ประกอบและกฎการเขียนที่ถูกต้องอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นการเขียนด้วยเครื่องหมายวรรคตอน punctuation การเขียนด้วยตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ capitalization ที่เราหลายๆคนอาจจะหลงลืมกันไปบ้างแล้วนะคะในหัวข้อที่ 3 Making Unity and Coherence ในหน่วยย่อยนี้ผู้เรียนจะได้รู้จักและฝึกใช้ตัวเชื่อมรูปแบบต่างๆให้ถูกต้องและเหมาะสมตามบริบททั้งอยู่ในระดับประโยคและในระดับย่อหน้าเพื่อให้ประโยคนั้นเรียงร้อยไหลลื่นเป็นเรื่องราวเดียวกันค่ะส่วนหัวข้อที่ 4 Paraphrasing ในหน่วยนี้ผู้เรียนจะได้เรียนรู้และฝึกถอดความหรือทำการ paraphrase อย่างมีประสิทธิภาพหัวข้อที่ 5 Summarizing ในหน่วยย่อยที่ 5ผู้เรียนจะฝึกจับใจความสำคัญและเรียนรู้วิธีการสรุปความทั้งได้ฝึกการสรุปความจริงๆกันด้วยค่ะหัวข้อที่ 6 Polishing your writing ในหน่วยย่อยที่ 6ซึ่งเป็นหน่วยย่อยสุดท้ายของการเขียนเชิงวิชาการผู้เรียนจะได้ขัดเกลางานเขียนของตัวเองอย่างมีหลักเกณฑ์และถูกต้องตามหลักไวยากรณ์และปิดท้ายการเรียนรู้โดยการศึกษาค้นคว้าในหัวข้อของการเขียนรายงานการเขียนบทความทางวิชาการการเขียนเรซูเม่หรือประวัติย่อของตัวเองนะคะสวัสดีค่ะก่อนที่เราจะเริ่มทำ mind map และ outline กันครูอยากจะให้เราลองมาทบทวนถึงความรู้สึกของเราเมื่อจะต้องเขียนภาษาอังกฤษและเรามีวิธีการจัดการอย่างไรเพื่อให้เราสามารถเขียนได้แล้วอีกสักครู่เราจะได้ชมการแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆที่เขามีต่อการเขียนภาษาอังกฤษและกลยุทธ์ที่เขาใช้เพื่อให้เขาประสบความสำเร็จในการเขียนค่ะลองชมดูนะคะครับพูดถึงทักษะการเขียนแล้วนะครับอาจจะเป็นหนึ่งในทักษะของการสื่อสารทางภาษาอังกฤษที่คนหลายคนอาจจะประสบปัญหาและรู้สึกว่ามันยากนะฮะยิ่งในยุคของเราแล้วเนี่ยที่การสื่อสารเนี่ยมักจะมาในรูปแบบของสั้นๆอย่างเช่นการส่งข้อความหรือว่าการพูดคุยนะฮะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันยากเหลือเกินที่จะเขียนอะไรเป็นร้อยๆหรือเป็นพันคำนะฮะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่ เช่นเวลาเราทำข้อสอบ IELTS เนี่ยนะครับการทำข้อสอบ Part Writing เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่คนหลายคนประสบปัญหาเป็นอย่างมากแล้วมันก็เข้าใจได้อย่างเป็นเหตุเป็นผลเพราะว่ามันไม่ใช่หนึ่งในธรรมชาติที่เรารับการฝึกฝนในทุกวันในชีวิตประจำวันนะฮะการเขียนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์ครับผมเชื่อว่าการ writing คือการทำให้ความคิด
เราเป็นรูปเป็นร่างฮะ connect จากจุด A ไปจุด B และเรื่องราวสามารถเกิดขึ้นได้ ความสร้างสรรค์สามารถเกิดขึ้นได้ผ่าน writing เท่านั้นฮะ ซึ่งทักษะอื่นๆเนี่ยไม่สามารถสร้างได้อย่างที่ writing ทำฮะผมเชื่อว่าการที่เราจะสร้างงานเขียนที่มีคุณภาพนะฮะสำคัญกว่าคอนเทนต์ก็คือการที่เรามีแรงบันดาลใจฮะก่อนที่เราจะเขียนงานที่สร้างสรรค์ได้เนี่ยเราจะต้องมีความรู้สึกที่สงบไม่ถูกรบกวนในสิ่งต่างๆและเมื่อนั้นสิ่งที่เราเขียนออกมาจะตรงประเด็นสื่อสารให้คนอ่านได้เข้าใจและมีคุณภาพครับ การที่จะเขียนได้ทรายว่าต้องเริ่มต้นจากการเป็นนักฟังและนักอ่านที่ดีก่อนค่ะ เพราะการได้ฟังได้อ่านจะทำให้เรามีข้อมูลในการเขียน มีคำและสำนวนเพราะๆให้เราจดจำนำไปใช้ได้ และที่สำคัญเราควรจะฝึกเขียนบ่อยๆในหลายๆรูปแบบด้วยนะคะเราควรจะรู้วัตถุประสงค์ในการเขียนของเราก่อนด้วยค่ะ ก่อนการเขียนนะคะ ขิมก็จะเขียน outline หรือ mind map ค่ะ เมื่อขิมเขียน outline หรือ mind map เสร็จแล้วเนี่ย ขิมก็จะเริ่มเขียน draft ถ้ามีเวลามากพอ ขิมก็จะเขียน draft หลายๆ ครั้ง เพื่อให้งานเขียนของขิมเนี่ยมีประสิทธิภาพค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำและความคิดเห็นที่มีต่อการเขียนภาษาอังกฤษค่ะ ครูเห็นด้วยกับผู้เรียนทุกๆคนนะคะว่า การเขียนนั้นอาจจะดูเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเราหลายๆคน แต่แล้วเราก็สามารถจะประสบความสำเร็จในการเขียนได้ หากเราหมั่นฝึกฝน และทราบขั้นตอนของการเขียนว่าเราควรจะทำอย่างไร ตามกลยุทธ์ที่เพื่อนๆแนะนำเราคงได้จดกันไว้บ้างแล้วนะคะครูขอสรุปนะคะว่าในการเขียนนั้นสิ่งแรกที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือเราต้องทราบว่าเราจะเขียนอะไรอย่างน้อยก็คือเราต้องทราบท็อปิกของเราท็อปิกของการเขียนวันนี้คืออะไรแล้วเราถึงจะมาตัดสินใจได้ว่าเราจะเขียนมันอย่างไรการที่จะเขียนอย่างไรนั้นก็คือการตั้งวัตถุประสงค์ของการเขียนค่ะการตั้งวัตถุประสงค์ของการเขียนเราคิดแบบง่ายๆเลยก็คือว่าเราต้องทราบว่าเราจะเขียนงานนี้โดยมีวัตถุประสงค์อะไรเขียนเพื่ออะไรเมื่อเราทราบว่าเราจะเขียนเพื่ออะไรแล้วเราถึงจะทราบว่าเราจะเขียนในแนวไหนดีและเรากำลังจะเขียนให้ใครเป็นผู้อ่านใครจะได้อ่านงานเขียนของเราแล้วเราต้องการจะให้เขาทำอะไรไหมเมื่อเขาอ่านเสร็จอันนี้ค่ะต้องเริ่มต้นจากวัตถุประสงค์